สวัสดีครับ สวัสดีครัสวัสดีครัขอต้อนบรับทุกท่านสู่ช่องแฟนบล็อกกับ EP นี้ไม่ใช่กับคลิปนี้ EP หนึ่ง แคปของ My Romance Scammer รักจริงหลังแต่งนะจ๊ะ EP ถูหนึ่ง กต้อง EP หนึ่งอีพีหนึ่งคือรเชิญเลยวบรัดตัดตอนรวบหัวรวบเชิญหางเชิญถ้าเป็นจูมาก็ต้องเป็นรักจิจริงไหมไม่ใช่รักจริงเพราะเป็นรักจิว้า แต่เขารักก่อนแต่งนะถ้ารักอ่ะ อุ้ยแต่เขาบอกว่าเขารักทุก ก็วัน วัน นี้จูบอกว่าความรักของเขามีให้ทุกวัน วันใช่ ไม่ต้องมีวันไหนเป็นพิเศษ เป็นวัน เพราะเขา ไม่ต้องวาเลนไทน์วาเลนเทยไม่มี ก็วันนี้ เพราะ นะให้สัมภาษณ์ไง ว่าเขาถามนักที่นักข่าวก็ถามเรื่องวาเลนไทน์อ๋อวันที่12ใช่ไหมครับ แล้วนางก็เลยไปแก้ตัวว่าอ๋อผมว่ามีให้ทุกวันไงผมก็เลยต้องไม่ว่าวันไหนผมก็มีความรัก แสดงว่าเขานัดกันวันที่12แน่เลยอะเธอ ก็ไม่แน่ป้า 2 วันอะไรอ่ะ วันพิเศษของเขาสอ วัน งค แม่ น ไง12 สิงหา ไม่ หยุดค่ะ วัน 12 วันครบรอบ กุมภาค่ะ เขาหรือเปล่าลุงเขาห อุ๊ ลุ ย ดวันครบรอบมาหรือเปล่าวะ ว่าเขาไม่ หรือว่าวันเกิดจัมโม่ไม่ใช่ แต่โมกเกิดมาแล้วค่ะไปเย็น อ๋อ ค่ะ เหรออ่ะก็มาเข้าเรื่องดีกว่า ผมมาเข้าเรื่องดีกว่า ว่า เริ่มเลยเริ่มเลย ฉันมีความรู้สึกว่าการดูอันนี้นั้น เหมือนฉันเห็นตัวเอง โอ้ยเลิกค่ะ คนอื่นค่ะ ว่า ค่ะ ปิดคลิปค่ะปิดคลิปเลิกค่ะกลับ เจ๊จุก เลิก เอาใหม่ ค่ะเลิก เจ๊จุกไม่มีทางเห็นตัวเองในซิทูเอชันนี้มันคือความมโนของเจ๊จุก เจ๊จุกเห็นตัวเองในม ใช่ โน ถูกคือจะบอกว่า ถ้าฉันเป็นนอตหรือฉันเป็นไป ฉันขอปิดลำ แต่ โพ ก็ ง จะเป็นอย่างนี้ แป๊บนึงได้ไหมขอมันพูดสดแล้วเดี๋ยวฉันค่อยเปิดลำโพง ฉันโดนหลอกแน่ฉันบอกเลย เจ๊จุกไม่เคยเข้าแอปธนาคารแล้วทำแบบทดสอบรู้เท่าทันสแกมเมอร์เลยเหรอ ฮะ มี3 ข้อเองลองทำหน่อยเอาจริง จู ไม่ค่ะ คือตอบตรงกันทั้งหมดกับข้อตอบถูกค่ะ เธอต้องอย่าบอกว่าฉันเห็นตัวเอง เธอต้องบอกว่าถ้าเป็นฉันก็คงโดนหลอกถ้าคำอย่างเงี้ยฉันพอเข้าใจได้ ไม่ที่บอกเห็นเองเพราะอะไร คือถ้าฉันสมมุติถ้าเป็นน็อตอย่างเงี้ย เป็นน้องน็อตนะ ถ้าเจอแบบเนี้ย 1โดนหลอกละ2กริยาอาการที่จะทำต่อไปมันก็จะอย่างเงี้ย ๆ คือยายนอตเนี่ย เอาจริงๆนะเขาไม่ได้หลอกมันเลยนะ เออ มันเอาตัวเองใส่พานไปให้เขาหลอกนะ จริง อันนี้จริง ไม่แล้วก็ แล้ แบ ว บ ดูทรงแล้ว โอ๊ย เขาไม่ได้คิดที่ เจ็บขา จะ โอ๊ ตาม ย หา ห มัน นาว ด้วย เออ คือผู้ชายไม่ได้คิดที่จะตามหานางด้วยนะ คือนางมันฝ่ายตามหาเอง แล้วคือผู้ชายเขาแค่ถาม ChatGPT ว่า อยากมีแฟนเป็นคนรวยทำยังไง คือเขา ไปเดินป่า ก็ไปเดินป่าคิดว่าได้เจอนู่นนี่นั่น แล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบด้วยซ้ำอ่ะ อืม ไม่แล้วฉันคิดว่ายูเองอาจจะคิดว่ายายน็อตไม่ได้คนรวยอะไร เพราะดูของดูผลมาสิมีแค่นั้นนะ อืม นางก็เลยไม่ตามหานะลุงว่า อืม แต่ยายน็อตน่ะตามหาแล้วเขาเช็คมาให้250 ล้านเป็นกูก็แต่งค่ะ จริง ให้กู100,000กูก็แต่งแล้ว 250เนี่ยควรเข้าบัญชีด่วนๆเลยค่ะลุง อืม ก่อนเด้ง แต่ใช่แต่ถ้าเป็นยูฉันจะรีบไปธนาคารเย็นนั้นเลยจดทะเบียนเสร็จกูไปธนาคารก่อนเลย ไม่อย่างนี้ สมมุตินะ ถ้าป้าไปเจอแบบยูเนี่ยไปเดินป่าแล้วไปเจอแบบยูอย่างเงี้ย แล้วเกิดซิจูเอชันแบบเนี้ย ก็ช่วยเหลือตั ป้าว เอ จะ ง เชื่อ ค่ะ ไหมเชื่อไหมว่าแบบ เชื่อว่า เอ้ยเรา ไม่คือ เรา คื มา อ เจ กับ อ อยู่ สมมติเนี่ยแหละเราต้องมาเจอพรหมลิขิตทำให้เรามาเจอเขาแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย นั้นน่ะเธอไงอยู่ในม เอ นุษย์ อ เจ๊จุกคะเอางี้นะ สมมติว่าวันหนึ่งมีคนทักเจ๊จุกมา แล้วก็แบบเฮ้ยชวนคุยเรื่องแบบอนาคตงานแต่งงานของเราเป็นสแกมเมอร์ค่ะ คือสแกมเมอร์มันจะมีความแบบพยายามที่จะรวบรัดตัดหัวตัดแบบรวบรัดตัดตอนน่ะ ให้เรารู้สึกกับเขาเร็วที่สุดอะไรเงี้ย มันต้องสัมผัสได้ แต่ เจ๊จุกต้องมีต่อมเอ๊ะ มันมีแหละแต่ว่าพอในซิตูเอชันนั้นในจังหวะ ไม่ นั้น ถ้า นะ ถ้า บางทีเราเห็นหน้าของพี่ยูแล้วแบบ ใช่ว่ะ ค่ะ พรหมลิขิตแน่ๆเลย ล อะไรอง ย่างเงี้ย รูปค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คืออันนี้คือสภาพเดียวกับน็อตไง อืม นี่คือ เออ ออกอากาศอยู่นะ ฉันเลยใช้คำว่าหลงรูป คื
คือถ้าเป็นหลังไมค์ฉันจะใช้อีกคำหนึ่ง เข้าใจเพราะจริงๆเราคิดว่าคิด พี่ คำ บ เดี อ ยว ล กั เข้าน ใจ แหละ ใช่ไหมว่าลุง เอ จะพูด อ ว่าไง น่าจะคิดคำเดียวกัน เออ ไม่แต่ว่าไม่ใช่แค่เราสองคนนะโอ้นพี่ว่าป้ากับเจกก็น่าจะใช้คำเดียวกันกับเราใช่ ฉันถึงได้บอก ป้า เลย ไม่ ว่า เคย ฉั คิด น อะไร น่า แบ จะ บนั้น เป็น เลย น็อต ค่ะ โอ้ยมาตาแข็งมากเลยนะคะ พอมาก ฮะ ฮะ พอมาก พอ trauma พ พ อ วก แล้ กู ว เนี่ยค่ะท้อมาก ไม่ใช่ท้อมากค่ะพวกกูเนี่ยท้อมาก ไม่อาจก็เข้าใจเจ๊จุกว่าบางทีมันก็เป็นซิทูเอชันพาไปหลงป่าแล้วก็เฮ้ยลำบากลำบน คือนั่นแหละ คือหลงป่านึกออกไหมอยู่ๆทำไมโอ้โห ใครมันจะมาบังเอิญอะไรอย่างเงี้ เอา ย จริงๆนะโอกาสของการหลงป่าแล้วอย่างนี้แล้วมันมีเนี่ยโอเคแหละมันจะรู้สึกดีนิดนึงแต่ มันจะ มัน รู้ จะ สึก ดี ประทับ มันจะ ใจ ได้ แบ ต่อบ ว่า ไป เอ้ย อ่ะ เขามาคอยช่วยเหลือนู่นนั่นนี่ สติค่ะ อืม ไม่แต่ว่า แต่ มัน ถ้า จะ เคส เชื่อง่ายกว่าไป เพราะไปอ่ะมันเป็นที่ที่แบบ คน คือ ไปได้ปก คือ ติไง คือไปเคสไปอ่ะร้อยทั้งร้อยก็ตาย จริง บอกเลย ทำไมอ่ะ เคสไปมันดูจีบจริงแล้วมันใช้เวลานะเคสไปอ่ะ ใช่ มันคือ เป็น ปี ปีเลยนะ อ๋อ เขาเรียกอะไรนะโปรไฟล์ก็คือทำโปรไฟล์มาดีมากนู่นนั่นนี่ตามหาค้นหาได้ เฮ้ยคือไปอ่ะรอบคอบแบบนึงแล้วนะก็คือสืบหาประวัติแล้วนะ อืม มีตัวตน มี จริง ลง นะมีตัว ข่าวเห็นไหมล่ะสร้างเพจข่าวปลอมมานู่นนั่นนี่เห็นไหม ที่ไปกดไลค์รูปถอดเสื้อนะ อืม อืม แต่มัน คือ แต่มันก็น่าเชื่อ เพราะว่า คือ มีตัว นาง ตน มีการวางแผนมาอย่างดีไง อันนั้น ก็ น่ะ ถึงบอก ดู ว่า ให้เห็นว่าคนละโลกเลย อันเนี้ยมืออาชีพไง อืม นางถึงตอนที่ให้สัมภาษณ์ตอนเย็นน่ะนางถึงบอกว่านางเป็นมืออาชีพ ส่วนยูคือเป็นมือสมัครเล่น อยากจะหลอกเขาเฉย อืม ๆแต่คืออยากจะหลอกมั่งไม่หลอกมั่ง เพราะว่ายังเป็นมือสมัครเล่นไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขา ยู เอา อะไม่ได้จะหลอก มาให้หลอก นึกออกแล้วยูไม่ได้หลอกยูแค่จะมาแบบเผื่อมาเจอคนรวยแล้วแบบหลงตกหลุมรักอะไรอย่างงี้เฉย อืม ๆแต่อันนู้นคือตั้งใจอาจจะ ก็ ตั้ง คื ใจ อ หลอก มาเลย ยูอยากจับคนรวยแค่นั้น เออ ม เออ แต่อันนู้น แต่ เขามี พอ การวางแผน แต่ มา นู้น มา ใช่ เดินให้ วางแผ เห็น นู้น หา ตั้ ย ง ไป แล้วว่าไปคือใครทำมีความรวยเป็นยังไงฐานะทางบ้านเป็นยังไงแบ็กกราวด์เป็นยังไงคือสืบมาหมด คือเอาจริงๆนะ ถ้าฉันเป็นยูนะ แล้วอยู่ดีๆมีคนเอาเงินไม่ใช่250 ล้านเพื่อแต่งงานอ่ะเป็นกูก็หลอกต่ออีดอกดูโง่ดีนึกออกไหมคือ มันดูขูด แต่ ซับ เอาจริง ๆ นะลุงไม่เชื่อนะอยู่ๆ หรอ ก็ เชื่อว่าเช็คเจ้าปิ๋ว แต่ถ้าเป็นเงินสดมาลุงเชื่อแต่เป็นเช็คมาตอนแรกกูไม่เชื่อ ไอ้ลุงสมมุติถ้านามสกุลแล้วเสิร์ชแล้วใช้ได้ก็โอเคอยู่นะลุง เออ ไม่ เป็น แต่ ฉัน ตอน ก็ นั้นว่าแต่ตอนนั้นคือยูมันไม่รู้ไงว่านามสกุลนี้คืออะไรไงหมายถึงว่าอยู่มีคนมาคุกเข่าเอาเงิน210 ล้านที่เจอกันวันเดียวมาขอกูแต่งงานเนี่ย คื ต่ อ อให้กูจนยังไง อ๋อ กูก็ ไม่ ไม่เชื่ ก่อนที่จะกดไปแบงก์ก่อนก็ได้ลุง ใช่ก่อนจะไปจดทะเบียนก่อนไปแบงก์ก่อน แล้วคือถ้าเข้าปุ๊บคือโอ้ รอ ทีนี้แหละ โอเค จากไม่อยากจะหลอกอ่ะอยาก รอ หลอ ส ก อง ขึ้น วั มาน เล เดี๋ย ยว ไปจดทะเบียนด้วยถ้าเงินเข้าเดี๋ยวกูไปจดทะเบียนด้วย ให้เงินเข้าบัญชีก่อน พอเก็บเสื้อผ้าไปอยู่ด้วย ไว้เลยนะ ไม่ต้องทำงานละ ส่วน นี่แหละ แต่พอฝั่งของป่ายอ่ะเป็นฉันก็เชื่อนะแล้วคือป่ายมันก็ดูมีความแบบอยู่ยอดพีระมิดมากๆอ่ะอยู่บนหอคอยมันก็คงเหงาอ่ะแล้วพอมีคนที่เฮ้ยโปรไฟล์พอเขาเรียกอะไรวะกล้อมแกล้มไม่ได้แย่อะไรเงี้ยนึกออกไหมคืออาจจะแบบต่างเลเวลกับเขามากๆ แต่ว่าก็เป็นคนที่โปรไฟล์ที่สร้าง มีการ ก็ดูดี ทำ อ่ะมีการดูดีใส่ใจ แล้วก็อินทีเลียเนาะใช่ไหมอินทีเลียหรือเตกวะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ดูแย่นะ เอาจริงคนที่จะมา ใช่ อินทีเลียมาเตกก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าเป็น ใจ ฉันนะ ไป ฉันจะ อ่ะหลง เป็นฉันนะ หลง ฉัน รู จะ ป แต่ถ้าฉันเป็นป่ายแต่ฉันจะตั้งแต่นางรับบทนางไฟโศก อันนั้นเยอะไปนิดนึง อันนึกว่าแอบเอาน้ำตาเทียมโยดเลยนะตอนนั้น เป็นฉันแบบ เราเรื่องครอบครัวเหรอ เป็นฉัน มัน จะ เร็ เริ่ ว ม ไป แบบ หน่อย เริ่มติดเรดาร์แล้วว่าอีนี่แปลก เออ อืม อย่างนี้แต่ป่ายชีก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คือของป่ายมันใช้เวลาจริงๆ มันเป็นปีอ่ะมันก็ มันเป็นปี ผ่านเวลา1 ปี อืม ปีนอตที่3 วัน มันก็เลยแอบเข้าใจได้ว่า ป่ายมันคงเชื่อจริง ๆ แหละ
มันก็น่าเชื่อจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ย ใช่ อืม แล้วชอบวิธีการนะเอาจริงๆคือวิธีการของจู้คือวิธีการที่แม่งโคตรจะเนียนน่ะ วิธีการของทีมค่ะ อย่าใช้วิธีการของจู้ อ๋อ จู้ เรา ก็เนี ลูก ยน จู้ไป ค่ะ เลยค่ะจู้ก็ จู้ เนียน เขาไม่ ค่ะ เคยมาหลอกมาร์คค่ะ ไม่ค่ะจู้ก็ใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบตลอดเวลาค่ะ อันนั้นถูกต้องเขาทำถูกต้อง เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน ถูกอ่ะต่อว่า อ่ะ ยังไงคะคุณ มี เอา เป ละ ล่า เงียบมานานแล้วยังไงครับ อืม เอา เก็บ เหร ข้ อ อมูลเสร็จหรือยังคะ เอาเก็บละอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าโอ้โหเรื่องอื่นพูดจางเรื่องนี้ไม่พูดเลยอย่างงี้ไง อื ก็พูดซะ ม หน่อยเอาตร เอา ง เลยค่ะ ๆในแง่นี้พอดูอีพีแรกรู้สึกว่ามันบางเรื่องมันบางไดนามิกเรื่องมันไม่ดี มันไม่ดีไดนามิกเรื่องมันไม่สวิงจนแบบมัน เรา ไม่ รู้ ดี สึกแบบ อืม มันไม่ เอาตรงๆนะดูแล้วรู้สึกบางจังอะเอาตรงๆบทก็บางเล่นก็บางอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมัน เอาตรงๆนะ เราใส่ฟิลเตอร์ของแฟนคลับในการดูจัดเลยแหละ มันเลยดูแล้วอู้ดูลุ้นดูสนุกดูแบบน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติแบบเอาฟิลเตอร์ของการดูซีรีส์จริงๆที่เราปกติที่เราดูกันอะไรเงี้ยพี่ว่าเราน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือไดนามิกมันบางมากบทมันบางมาก แล้ววิธีเล่นก็บางมากเช่นกันอะไรเงี้ยมันแล้วจังหวะก็คืออันนี้ต้องถามตามตรงนะ เราสามารถมองดูแล้วแคสซิฟายตัวซีรีส์เรื่องนี้ให้มันอยู่ในประเภทของอะไรได้ด้วยตัวเองบ้าง พี่ไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นโรแมนติกคอมเมดี้หรือไม่รู้อะมัน โรแมนติ คื ก อ ดรา ช่อง ม่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าแบบว่าฟีลกู๊ดอย่างเงี้ยคือส่วนตัวพี่แยกให้มันไม่ได้อะหลังจากดูอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคอมเมดี้อย่างเงี้ยจังหวะมันไม่คอมเมดี้ละ อืม อืม จังหวะมันไม่ดูคอมเมดี้เนอะอะไรเงี้ยโรแมนติกคอมเมดี้มันก็ยังดูแบบ คือดูปั้นตัวละคร เอาเฉพาะปั้นตัวละครนะ ของของมาร์คชื่ออะไรนะ ไต ไป ไป ป่ายของป่ายอย่างเงี้ย คือมันจะดูนิ่งเนียบ แต่ก็ไม่นิ่งเนียบเห็นปะมันไม่ถึงความนิ่งเนียบที่มันแบบว่าเฮ้ยอยากให้ดูแล้วรู้สึกแบบคนอยู่ด้วยแล้วอึดอัดอะคือเลขาอยู่ด้วยรู้สึกว่าโอ้โหต้องลือกระตือรือร้นแบบเหนื่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะมันยังดูเป็นเจ้านายที่ยังดูแบบถ่อมสุภาพอยู่เลย มันยังไม่ได้ดูเป็นพี่ที่ aggressive กับน้องอ่ะนึกออกปะมันยังไม่ดูจอมบงการอ่ะมันยังไม่ได้ดูแบบโอ้โหจู้จี้จุกจิกอยู่ด้วยแล้วน่ารำคาญชิบหายเหนื่อยกับการทำงานกับคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูรู้สึกแบบนั้นอ่ะเรายังไม่ได้พลังแบบนั้นมาจากป่ายอ่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าความน่ารักของมาร์คจีรันเป็นไงโอ้โหคิดแต่ 100 ล้าน คือหล่อออกมาจู้แบบหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนที่เล่นน่ะคือนักแสดงเองอ่ะรู้สึกแบบไหน อันนี้ถามตรงๆเลยนะมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่ากับการเป็นนักแสดงแล้วเข้าบทแบบนั้นน่ะเพราะว่าในความที่มันบทบางมากอ่ะเอาส่วนตัวนะพี่ไม่รู้เลยนะว่าตอนเล่นแล้วมันรู้สึกแบบมันจะทำให้รู้สึกจริงและเชื่อได้ยังไงกับการเล่นกับตัวละครตอน เพราะว่าบทตัวแรกที่เปิดตัวละครซีนแรกที่เปิดตัวละครมันควรจะให้เห็นมูดแอนโทนของเรื่องนะอืม แล้วเราไม่เห็นนะ อืม เอาต ส่วน รง ตัว ๆนะ ติด แร ปัญ ก หากับซีนเปิดเหมือนกัน มันไม่ได้ดูแล้วดูใหญ่จัง ดูแกรนจัง ดูแบบ อืม หูรวยจังอะไรอย่างเงี้ย อืม มันดูแบบ อืม มัน ห ดู มื่น แบบ ล้านอ่ะเนาะเพราะในเรื่อง ดู บอก แค่ ว่า โลเคชั่นที่รู้สึกว่าบ้านใหญ่จัง แต่ มัน ไม่ได้ ไม่ มันไม่ได้บอกอะไร คือแล้วพอมันแบบว่าซีนเปิดเรื่องปุ๊บมันไม่ได้เราไม่ได้เห็นมูดแอนโทนที่แบบหูหูอ่ะมันไม่ได้หูแบบต้องรวยนะแต่มันน่าจะต้องหูแบบเห็นคาแรคเตอร์ชัดอ่ะ อืม มันไม่ชัดมันบางมากจนเรารู้สึกแบบ เอ๊ะมันจะยังไงวะอะไรเงี้ย แล้วเปิด ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆว่าเดาไม่ถูก classify ไม่ได้ว่าชองที่เราเห็นใน EP 1อ่ะมันถูกวางไว้แบบไหนยังไง เรายังไม่เห็นเส้นของคอมเมดี้ยังไม่เห็นเส้นของโรแมนติกนึกออกมาอะไรแบบเนี้ยแล้วคือแบบ มันมีการวางแผนสแกมเมอร์แบบกระดานดำอะโยงโยงแปะ อืม อะไรอย่างเงี้ยมันนึกออกไหม คือมันดูแล้วรู้สึกแบบ
สืบสวนเหรอ อะไรอย่างไม่นี้เหรอ มันดูแล้วรู้สึกว่าสักวันหนึ่งต้องการจะให้แบบว่าคนคนนั้นเข้ามาเห็นกระดาเกินแผ่นดมาเห็นนี้หรอใช่หรอหรืออะไรอย่างสร้างเงี้ยไว้แล้วมันดูอะไรนึกออกไหมนึกออกไหมมันดูมันรอมันมารอไปอ่ะเอาตรงๆมันมารอไปจนเรารู้สึกแบบว่ามันเอ๊ะอืมหรอมัน2026แล้วเด้ออย่างเงี้ยเอาเนี้ยตรงๆนะพูดแบบว่าคุยกันตามตรงเนาะถามว่าแบบโหนักแสดงน่ารักไหมน่ารักแบบ privilege ของ beauty privilege แล้วก็การใส่ฟิลเตอร์ของการเป็นแฟนคลับแล้วดูซีรีส์เรื่องเนี้ยมันน่ารักเอาตรงๆนะถ้าใส่ฟิลเตอร์แฟนคลับอ่ะดูแล้วน่ารักแต่ถ้าใส่ฟิลเตอร์ของอย่างพวกเราเองที่เราดูซีรีส์กันที่เราคุยกันเป็นปกติอ่ะอันเนี้ยพี่ถามตรงๆว่าแฟนช่องด้วยนะครับเราต้องถามกันแฟนช่องกันตรงๆว่าเนี่ยอย่างถ้าเป็นคาแรคเตอร์ของแฟนบอยดูอ่ะทุกคนจะรู้สึกแบบไหนเนาะอันเนี้ยอันตรงๆนะครับอืม อ่ะของพี่ประมาณนี้ อืมก็นี่แหละรู้สึกคล้ายกันแล้วก็พอเราดูซีนเปิดไปค่อนข้างต้องปรับโหมดตัวเองเร็วเหมือนกันเพื่อที่จะพาความสุขตัวเองมาให้จบ EP อย่างอืมที่พี่ปอนบอกนั่นแหละคืออืพอมเราต้องปรับตัวเองให้เป็นให้มุมมองในเป็นฟิลฟิลเตอร์เตอร์แฟนคเปลี่ยนลับฟิลเตอร์ใหม่แฟนคลับไปเลเปลี่ยนยแว่นใหม่ อืมอันนี้คือขอพูดตใส่แว่นใหม่รงๆเนาะเราอืคุยตั้มงแต่ตอนรีแอคแล้วว่าเราไม่รู้สึกถึงไดนามิกอ่ะมันไปแบบแนวดิ่งเลยอ่ะ อืม เนาะเดี๋ยวลองมาว่ากันใหม่ใน EP 2แล้วกันว่าลองดูว่าจะไปยังไงมันแบบว่าอืมแบบไหนยังไงแล้วก็จังหวะการตัดต่อเขาอาจจะเป็นเร่งเร้าทำให้เรารู้สึกแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างหลันี้หรือเปงจากล่าอันนี้ไม่รู้หลังจากอันเนี้ยจะเป็นปูแค่ว่าเอ้ยเขาไปแต่งงานกันแล้วหลังจากนั้นมันก่อนอาจจะแต่งก่อนไดนามิกมันอาจจะแต่งเปลี่ยนก็ก่อนได้แต่งเป็นอย่างนี้อืมหลังแต่งอาจจะ EP แบบหนึ่งอะไรเงี้ยเนเอาอะจริงแล้วล่ะอืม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 ก็ว่ากันนี้แล้วกันเนอะทุกคนเนอะ ครับ ได้ เออแต่ก็อย่าลืมนะครับทุกคนสามารถสนับสนุนได้โดยใช้ QR นี้นะจ๊ะ QR ไหนอยู่ตรงไหนวะครับไม่รู้อ่ะ200ชี้ตรงไหนไม่รู้ชี้ไปถ้าก่อนนะ250 ล้านปิดช่องเลย ไม่ค่ะถ้าไม่250 ล้านมาคือไม่ใช่ลาออกค่ะ ปิดช่องแล้วก็ค่ะนั่งทำงานกันไปไม่ใช่ปิค่ะดช่องค่ะ ปิดตัวลุงค่ะเพราะลุงพาหนีค่ะ แรง ปิดมากตัวลุงทุกคนไปเลยค่ะ อันนี้ 2 5สแกเออว่ะมเมอร์ที่แท้ทรูนะเอครับอ สแกมเมอร์ที่แท้ทรูโอเคครับวันนี้พวกเรา5 คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับทุกการติดตามทุกการสนับสนุนแล้วก็มาแชร์กันนะอย่าลืมนะจ๊ะรู้สึกแบบไหนยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับแต่ครับวันนี้พวกเรา5 คนไปก่อนเนอะแล้วเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากไว้ด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสบวัสดีครัสวัสดีสวัสดีครับบ ครับ บายครับาย บ